น่ารักน่าเอ็นดูแต่เด็กจริงๆค่ะสำหรับน้องแอบิเกลลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยาไฮโซนอตวิศรุตเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆผ่านโซเชียลแม่ชมและเพื่อนๆของแม่ล่าสุดวันนี้วันที่27สิงหาคม66วันหยุดแบบนี้แม่ชมได้เผยโฉมใหม่ของน้องเกลกับลุคผมทรงใหม่โดยน้องเกลได้ตัดผมสั้นพร้อมหน้าม้าเติร์ดแถมเชียงอีกด้วยโดยแม่ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแอดจอมิดแมททีเรียลเกิลพร้อมแคปชั่นระบุว่า New Hair Don't Care ท่ามกลางคนบันเทิงและพี่ๆแฟนคลับเอ็นดูผมทรงใหม่จะมาเต๋อยังไงเฉียงขนาดไหนก็น่ารักมากเลยแถมพี่ๆแซวบอกว่าคงคอนเซปต์ครอบครัวเหมือนพี่แฝดที่เคยมาต่อมาก่อนน่ารักน่าเอ็นดูแต่เด็กจริงๆค่ะสำหรับน้องแอบิเกลลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยาไฮโซนอตวิศรุตเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆผ่านโซเชียลแม่ชมและเพื่อนๆของแม่ล่าสุดวันนี้วันที่27สิงหาคม66วันหยุดแบบนี้แม่ชมได้เผยโฉมใหม่ของน้องเกลกับลุคผมทรงใหม่โดยน้องเกลได้ตัดผมสั้นพร้อมหน้าม้าเติร์ดแถมเชียงอีกด้วยโดยแม่ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแอดจอมิดแมททีเรียลเกิลพร้อมแคปชั่นระบุว่าNew Hair Don't Care ท่ามกลางคนบันเทิงและพี่แฟนคลับเอ็นดูผมทรงใหม่จะมาเต๋อยังไงเฉียงขนาดไหนก็น่ารักมากเลยแถมพี่แซวบอกว่าคงคอนเซปต์ครอบครัวเหมือนพี่แฝดที่เคยมาต่อมาก่อน